มาแล้วค่ะเครื่องตัดหญ้าไร้สายแบรนด์มาซูนะคะเป็นตัวแรกเลยนะที่ทางแบรนด์เปิดตัวนะคะตัวนี้ถ้าใครสนใจนะคะแวะเข้ามาดูคลิปนี้ก่อนนะเปิดกล่องได้อะไรกันบ้างนะคะสิ่งแรกเลยนะคะลูกค้าค่ะจะได้คู่มือการใช้งานเป็นภาษาไทยนะใช้งานง่ายสะดวกแน่นอนและต่อมานะได้เป็นถุงมือแบบนี้นะแล้วก็จะมีอุปกรณ์นะคะต่อเครื่องให้นะต่อเครื่องไม่ยากเลยนะคะแล้วก็มีใบมีดให้ถึง2แบบเลยแบบนี้เลยค่ะแล้วก็มีแบบที่ตัดเอ็นด้วยนะตัวนี้นะคะมาให้พร้อมล้อด้วยแล้วก็มีที่กันกระเด็นแบบนี้ใช้งานง่ายสะดวกแน่นอนนะคะสำหรับกำลังเครื่องตัวนี้นะอยู่ที่350วัตต์และความเร็วรอบอยู่ที่ 4,800 รอบต่อนาทีเลยค่ะใครสนใจนะคะตัวนี้แวะเข้ามาดูในลิงก์ก่อนได้นะสามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ